นายปรเมศ ตีไพศาลสกุลมีญาติมาเยี่ยมคิดว่าคุณจะมาเยี่ยมผมบัวต้องการคำอธิบายวันนั้นคุณทำแบบนั้นได้ยังไงเมธคุณแค้นบัวเข้าใจได้แต่กับลูกอะกับลูกคุณทำได้ยังไงเมธลูกของเราอะไม่คิดว่าลูกจะอยู่กับคุณแสดงว่าคุณอยากฆ่าบัวคนเดียวคุณโกรธเกลียดบัวถึงขนาดจะฆ่าบัวให้ตาย แล้วคุณคิดบ้างไหมว่าถ้าบัวตายไปแล้วลูกจะอยู่ยังไง คุณคิดว่าแค่คุณกับเงินของผู้หญิงคนนั้นจะดูแลนุชได้เหรอ คุณเอาอะไรคิดเหรอ ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะทำไม่ดียังไง อย่างน้อยบัวก็ยังคิดนะและอย่างน้อย คุณก็ยังเป็นพ่อที่ดี แต่ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรเลย คุณไม่เหลืออะไรแล้วเมธแม้แต่ความเป็นคนเดี๋ยวก่อนบัวรถเป็นยังไงบ้างอะสบายดี แต่เขาไม่อยากเจอคุณอีกแล้วแม่ตอนนี้มีหลายประเด็นนะครับที่ประชาชนยังคงถกเถียงกันเกี่ยวกับชีวิตของรองผู้ว่าปรเมศนะครับ
คือพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ว่าได้ จุดเริ่มต้นเรื่องนี้มาจากความบาดหมางภายในครอบครัว แต่ว่าล่าสุดมันกลายเป็นคดีจ้างวานฆ่าไปแล้วนะครับ จริงๆ ทั้งหมดนี้นะคะมันเริ่มต้นจากความไม่ซื่อสัตย์ในครอบครัว แต่ดิฉันไม่ได้พูดเองนะ เป็นความคิดเห็นของประชาชนค่ะ คือตอนนี้มันมีความคิดเห็นแตกออกไปหลายทางเลยเหมือนกัน ทางหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเมียเก่าอ่ะไม่อยู่นิ่งๆ ไม่อยู่ให้เงียบๆไป เงียบไปเรื่องมันก็จบไม่มีปัญหาแล้ว คือเรื่องแบบนี้มันพูดง่ายอ่ะ มันไม่ใช่ชีวิตของเราไง แต่ว่าถ้าอยากให้เกี่ยวข้องกับตัวเราดูข่าวไว้เป็นอุทาหรณ์ดีกว่าครับ ชีวิตกำลังจะดีแท้ๆอย่าใช้อารมณ์นำครับคุณผู้ชม เวลาเกิดเหตุอะไรขึ้น อย่าใช้คำว่าอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นชีวิตที่เหลือของคุณศาลจะเป็นผู้ตัดสินนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก2 อาทิตย์นะคะจะเป็นการนัดสืบพยานครั้งแรก ต้องรอดูกันละค่ะว่าอดีตรองผู้ว่าอนาคตไกลคนนี้จะต่อสู้คดีนี้ยังไงค่ะ ส่งกำลังใจนะคะสู้ๆนะคะ ตอนนี้มือปืนทั้ง3 คนให้การว่าอาเป็นคนบงการครับ ไม่มีใครพูดถึงชื่อของเจ้าสัวอัคระเลย ผมว่าพวกนั้นต้องคิดมาแล้วล่ะครับ ว่าจะให้อาเป็นแพ้รับบาปในคดีนี้ ทุกวันนี้ไม่เคยมาดูดำดูดี แถมโยนบาปเมธอีก แกอย่าไปยอมนะเมธ แต่ผมก็สมรู้ร่วมคิดจริงๆนะแม่ ก็แล้วมีใครรู้บ้างล่ะ ที่แกยอมเปลี่ยนใจ โทรไปเตือนแม่บัว ก็ถือว่าไถ่โทษกันไปแล้ว แล้วแม่บัวกับลูกก็ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย แกจะรับผิดทำไม ที่ผ่านมาอาให้การปฏิเสธกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และจะให้การในชั้นศาลอยู่แล้ว หลักฐานเท่าที่มีตอนนี้ ผมว่าเรายังพอคัดง้างได้อยู่นะครับอา เห็นไหมเมธ มันไม่ใช่เรื่องที่แกต้องติดคุกติดตารางให้เสียอนาคต ปฏิเสธไป แล้วเอาตัวเองให้รอด แล้วเรื่องอื่นน่ะค่อยว่ากันทีหลัง เชื่อแม่นะเมธ เมธ เชื่อแม่นะแม่ขอร้องลูก ภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยเป็นถึงลูกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เลยด้วยค่ะ อ้าวคุณพูดแบบนี้พาดพิงนะครับ ระวังจะโดนฟ้องเอานะครับ เอาจริงๆ ก็แค่พูดให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมอ่ะ คุณผู้ชมจะทำยังไง คือตอนนี้มันมีความคิดเห็นแตกออกไปหลายทางเลยเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะ ตำรวจของผม ถูกย้ายทั้งโรงพัก ไอ้พวกมาใหม่ไฟแรงเนี่ย มันไม่ยอมดีลอะไรทั้งนั้น ยิ่งคุย ยิ่งขุดคุยเรื่องเก่าขึ้นมาตรวจสอบย้อนหลังอะสิ ลิน จัดการส่งทนายไปหย่ากับรองเมธให้เรียบร้อย จะได้จบไปสักเรื่องหนึ่ง แต่ลินอยากคุยกับแม่เอง นี่แกจะอุ้มท้องไปเรือนจำให้นักข่าวมันลุมทึ่งทำไมอีกอะแค่นี้ฉันก็ปวดหัวจะระเบิดอยู่แล้ว ก็พ่อของลูกในท้องลินอยู่ในคุกนี่คะ ไอ้พ่อกี่คุกเนี่ยนะ พ่อ แต่ว่าแม่เขายังไม่ทันจะขึ้นศาลเลยแม่เขาอาจจะรอดก็ได้นี่คะ ถึงรอดมาได้ก็ไม่มีอนาคตแล้วกว่าจะกลับมาได้เนี่ยอย่างน้อยต้องรอถึง5 ปี 10 ปี ถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เกษียณจะไปทำอะไรได้ เลิกไปซะ จะได้หมดตัวทวงแล้ว แต่ลินมีเรื่องต้องคุยกับแม่ เฮ้ย
คุณเป็นไงบ้าง ลินไม่ค่อยแพ้ท้องแล้วค่ะ ของที่เราสั่งเอาไว้ให้ลูก เริ่มทยอยมาแล้วนะคะแม่ เราได้ลูกสาวนะคะ ก็คงจะจริงอย่างที่เขาว่านะว่าถ้าคุณแม่แพ้ท้องมากๆ จะได้ลูกสาว ขอโทษนะครับเลนที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้ช่วยดูแลคุณกับลูก ลินอยากจะมาเยี่ยมคุณตั้งนานแล้วนะคะแม่ แต่พ่อลินเขาห้ามอะค่ะ แล้วทำไมวันนี้ถึงมาได้ พ่อลินเขาไม่อยากให้ลินหย่ากับคุณ เขาไม่อยากให้ลินกับลูกต้องไปเกี่ยวข้องกับคดี ก็ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณส่งทนายมาได้เลยนะครับ แค่นี้เองเหรอคะแม่ คุณไม่คิดจะถามลินสักคำหน่อยเหรอว่าลินอยากหย่ากับคุณไหม คุณไม่คิดถึงความรู้สึกของลินบ้างเลยเหรอ คุณเคยรักลินบ้างไหมคะ ตอนนั้นที่ผมเจอกับคุณครอบครัวผมกำลังมีปัญหา คุณคือผู้หญิงแบบที่ผู้ชายทุกคนฝันถึง คุณทั้งสวยฉลาด สดใส มีพร้อมทุกอย่าง ตอนนั้นผมคิดว่าผมจะรักคุณได้จริง ๆ แต่ว่า ไม่ต้องพูดแล้วค่ะแม่ ตอนที่คุณจะหย่ากับเมียเก่าคุณยื้อเขาต้องนานจนมันเป็นเรื่องใหญ่โตแบบเนี้ยแต่กับลินคุณยอมง่ายๆ คุณไม่ยื้อคุณไม่ถาม คุณไม่ถามลินสักคำอ่ะ ผมขอโทษนะครับลิน
ยมีคนบอกกับลินนะคะ ผู้ชายว่าถ้าเขารักคนแรกมากพอ เขาก็จะไม่มีคนที่สอง แล้วลินก็เชื่อแบบนั้น ลินคิดว่าลินชนะมาตลอด แต่ความจริงมันไม่ใช่เลย คุณรักเขา คุณไม่เคยลืมเมียเก่าคุณได้เลยแม่ คุณทำให้ลินแพ้อย่างนี้ได้ยังไงแม่ คุณทำให้ลินแพ้ขนาดนี้ได้ยังไง ขอบคุณนะคะ ที่คุณยังอุตส่าห์พูดความจริงกับลิน อย่างน้อยมันก็ทำให้ลินได้รู้ว่า ลินควรจะทำยังไงต่อกับชีวิตตัวเองต่อไป อ้าวรองเมธนี่ออนนลินเป็นลูกสาวดิฉันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะคะรองเมธ ยินดีครับ ไปนั่งรถเล่นกันไหมคะ คุณเองก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าแม่มีเมียอยู่แล้ว คุณก็ยังจะแต่งหน้าด้าน การกระทำของจำเลยกระทบจิตใจโจทย์อย่างร้ายแรง อีกทั้งจำเลยยังไม่สำนึกผิดกับการกระทำถือว่าจำเลยประพฤติชั่วเป็นเหตุให้โจทย์อับอายขายหน้าอย่างร้ายแรง ถ้าจะด่าใครที่ทำให้ตัวเองแพ้ ก็ด่าตัวเองค่ะ จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะเพราะว่ายังไงแม่เขาก็รักฉัน คิดดีๆนะ ว่าเขารักที่ตัวเธอ หรือเขารักที่นามสกุลเธอ บัวเขายื่นใบหย่ามาแล้วนะครับ จริงเหรอคะแม่แล้วทำไมคุณไม่เซ็นให้เขาไปล่ะคะ รายละเอียดมันเยอะเนี่ยผมก็เลยอยากอ่านดูให้ดีๆก่อน แล้วทำไมลินต้องยอมแม่ขนาดเนี้ยตอนนี้ลินก็เริ่มสงสัยตัวเองแล้วเหมือนกัน ลิน เพราะว่าลินรักคุณไง วันนี้แล้วนะคะที่จะเริ่มสืบพยานครั้งแรกสำหรับคดีใหญ่อดีตรองผู้ว่าวสันต์บุรีบงการฆ่าลูกเมีย คุณบัวคะคุณบัวคะหน่อยค่ะ คุณบัวคะ คุณบัวมั่นใจแค่ไหนคะว่าจะสามารถเอาผิดอดีตสามีได้นะคะ ทนายของคุณปรเมศเป็นทนายที่ไม่เคยแพ้คดีใครมาก่อนเลยนะครับคุณบัว คุณบัวรู้สึกยังไงคะเครียดไหมคะพูดเลยค่ะ ว่าไงคะ คุณบัวคุณบัวคะ พอผมไปถึงที่เกิดเหตุก็ขอกำลังเสริม เพราะตรงนั้นมีแค่รถ แต่คุณบัวบงกฎกับลูกชายไม่อยู่แล้ว พอคุณปรเมศตามมา ก็รีบเอาเบอร์มือถือของคนคนหนึ่งมาให้ บอกให้ผมรีบเช็คเพื่อหาตำแหน่งครับ จำเลยที่ 5 เอาเบอร์โทรศัพท์ของจำเลยที่ 1 ให้กับตำรวจ เพื่อตามหาตำแหน่งที่อยู่ของภรรยาเก่าและลูกชายที่ถูกลักพาตัวไป ชัดเจนว่าทั้งคู่รู้จักกันเป็นอย่างดีมาก่อน พอผมออกจากบ้านคุณบัวบงกฎผมเห็นรถสีดำจอดอยู่แถวหน้าบ้าน ผมก็ได้เอะใจโทรไปถามเพื่อนคุณบัว ที่เขามักจะเฝ้าร้านในตอนเช้าทุกวัน แล้วผมก็ได้คำตอบว่ารถคันนั้นจอดตั้งแต่เช้าแล้ว ผมไม่สบายใจจึงย้อนรถกลับไปดู ถึงได้เห็นว่ารถคันนั้นไม่อยู่ ส่วนคุณบัวกับลูกก็ไม่ได้อยู่บ้าน ผมโทรหาก็ไม่ติด เลยรีบเช็คโลเคชั่นและขับรถตามไปครับ ทำไมคุณถึงสงสัยรถคันนั้นคะ ปกติผมจะเป็นคนสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวอยู่แล้วครับ ที่สำคัญสถานการณ์ตอนนั้น ผมต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะคุณบัวกำลังมีปัญหา อาจจะถูกปองร้ายได้ตลอดเวลาครับ ตอนที่คุณเห็นรถคันนั้นครั้งแรก คุณคิดอะไรอยู่ครับ คิดถึงคุณปรเมศเป็นคนแรกหรือเปล่า ไม่เลยครับ ผมไม่ได้เจาะจงไปที่คุณปรเมศเป็นคนแรกครับ ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมครับ ว่าผู้เสียหายอาจจะมีเรื่องกับคนอื่นด้วยจำเลยที่ 1 ถึงจำเลยที่ 4 อาจจะมีความแค้นส่วนตัวกับผู้เสียหาย ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับจำเลยที่ 5 เลย แต่ผมอยู่ในที่เกิดเหตุ ตอนที่คุณปรเมศให้เบอร์จำเลยที่ 1 แล้วผมก็ได้ยินชัดเจนเต็ม2 หูว่าคุณบัวบงกฎกับลูก อยู่กับเจ้าของเบอร์นั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะสรุปได้แค่จำเลยที่ 1 ถึงจำเลยที่ 5 รู้จักกันจริง แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าจำเลยที่ 5 บังเอิญทราบมาว่าจำเลยที่ 1 ถึงจำเลยที่ 4 พยายามจะฆ่าผู้เสียหาย เลยตามไปช่วยชีวิตเท่านั้น ไม่ได้เป็นคนจ้างวานฆ่า เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจำเลยที่ 5 จะตามไปหยุดสิ่งที่ตัวเองสั่งทำไม ถูกต้องไหมครับ ปกติคุณใช้ทางลัดในซอยนั้นบ่อยแค่ไหนคะ เป็นประจำค่ะ คนที่รู้จักฉัน จะรู้ว่า ฉันเข้าซอยนั้นตลอด แล้ววันนั้นพอฉันขับรถอยู่ แล้วเมธก็โทรมาบอกว่า ให้ฉันรีบหนีออกจากซอย เพราะมีคนรอดักทำร้ายฉันอยู่ เขารู้ว่ามีคนรอดักทำร้ายฉันกับลูก เพราะเขาเองนั่นแหละ ที่เป็นคนสั่งฆ่าฉันกับลูก ขอค้านครับ ท่านครับ ช่วยเตือนพยานด้วยครับ ว่าให้เล่าให้ข้อเท็จจริงเท่านั้น อย่าสรุปคดีเองครับ พยานระวังคำพูดหน่อย ถ้ามันคือรักทำไมต้องพยายามถ้ามัน การสืบพยานในวันแรกจบลงแล้วนะคะ พยานทุกคนให้การเป็นในทางเดียวกันอัยการยังมั่นใจว่าจะสามารถมัดตัวจำเลยทั้ง 5 ได้ ทางด้านนายปรเมศมีเพียงมารดามานั่งฟัง ไม่มีคนจากครอบครัววสันต์วานิชแม้แต่คนเดียว ตอนแรกอะคิดว่าอนาลินน่ะเขาจะมาให้กำลังใจเมธที่ศาลอะแต่นี่ไม่โผล่มาเลยนะ ใจเด็ดมาก บัว แม่ของเมธเขาไปเอาทนายคนนี้มาทำคดีได้ยังไงอะนี่มันทนายดังเลยนะ เขาเป็นลูกของเพื่อนพ่อเมธอะ รุ่นคะถ้าไอ้เม่มันแพ้คดี มันจะโดนโทษหนักไหมคะ คดีเป็นคดีพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตครับ จำคุกตลอดชีวิตที่แป๊บๆก็ออกมานั่นเหรอ จริง นี่ขนาดคดีฆ่าคนตายนะ เข้าคุกไปไม่กี่เดือนแป๊บๆก็ออกมาเดินละ นี่แก2 คนก็อย่าคิดแบบนั้นสิ เราต้องเชื่อมั่นในศาล ไม่ได้มีแต่คนที่ทำถูกกฎหมายนะครับ ที่อยากพึ่งศาล คนที่เคยทำผิดก็หวังพึ่งศาลอยากให้ศาลให้โอกาสเหมือนกัน เพราะคนทำผิดก็มีสิทธิ์กลับใจได้ครับ แต่ตำรวจบอกว่า ไอ้เม่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ แบบนี้ไม่น่าจะกลับใจนะคะ น่าจะเอาตัวรอดมากกว่า แปลกเนาะ กฎหมายให้โอกาสคนทำผิด แต่กลับไม่เห็นใจเหยื่อ ถ้าวันนั้นนดกับบัวเป็นอะไรขึ้นมา จะมีคนเห็นใจบ้างไหมคะ
ศาลท่านจะพิจารณาอย่างยุติธรรม และมีมนุษยธรรมที่สุดครับคุณสา มนุษยธรรมกับคนที่สั่งฆ่าคนเนี่ยเหรอ ฮะ แล้วถ้าเกิดมันสารภาพขึ้นมา โทษก็ลดผุดๆอย่างเงี้ยเนาะตลกอะไอเดียแกแทวายเลยว่ะ ฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณวินยาว ถ้าเมธยังปากแข็งแล้วก็ไม่ยอมรับแบบเนี้ยต่อให้ได้ลดโทษ หรือว่ามีโอกาสออกมาจากคุก แต่ชีวิตที่เหลืออยู่ของเมธก็ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ว่าตื่นเช้าจัง จะไปตีแบดกับเพลินใช่ไหมแล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้ลูก แม่ครับ หนูมีเรื่องจะขอ วันนั้นผมลืมกระเป๋าใส่นามบัตร ผมเลยโทรบอกให้โบบงกฎเอาออกมาให้ผม แล้วคุณโทรไปพูดกับคุณโบบงกฎว่ายังไงครับ ผมนึกขึ้นได้ว่าโบบงกฎเขาชอบใช้เส้นทางลัดเส้นนั้น ผมก็เลยโทรไปบอกว่าอย่าไปทางนั้นเพราะถนนมันเปลี่ยวแล้วก็อันตราย แล้วเพิ่งไม่นานมานี่ก็เพิ่งจะมีข่าวว่าปล้นแล้วก็ฆ่ากันในซอยนั้นครับ ตำรวจในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพยานให้การว่าคุณให้เบอร์โทรศัพท์มือถือของจำเลยที่ 1 ที่เป็นมือปืน และคนที่ลักพาตัวลูกและภรรยาของคุณไป ถ้าคุณไม่มีความเกี่ยวข้องกับเขา คุณจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงครับ ผมรู้จักกับเขาครับ เพราะเขาเคยทำงานให้พ่อตาผม ผมเลยเอะใจว่าเขาจะไปดักทำร้ายอดีตภรรยาและลูกชายผม เพื่อแก้แค้นผมครับ คือว่าพวกเขาเคยมีปัญหากับพ่อตาผม แล้วก็ทะเลาะกับผมด้วย พวกเขาคงแค้นนะครับ ก็เลยตั้งใจที่จะทำร้ายบัวบงกฎแล้วก็ลูกชาย เพื่อที่จะซัดทอดความผิดมาให้ผม ทั้งที่ผมไม่รู้อะไรเลย ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยบอกกับศาลชัดๆอีกครั้งได้ไหมครับ ว่าวันนั้น คุณโทรไปพูดกับคุณบัวบงกฎว่ายังไง ผมโทรไปบอกว่าให้กลับรถแล้วก็อย่าใช้เส้นทางนั้นเพราะว่ามันอันตราย แต่คุณบัวบงกฎให้การบอกว่าคุณพูดชัดเจนนะครับ ว่าให้เธอรีบพาลูกออกมาจากซอยนั้น เพราะมีคนดักทำร้ายอยู่ คุณทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
ผมไม่ได้พูดแบบนั้น บัวเขาเข้าใจผมผิดไปเองครับ บัวเขาอคติแล้วก็เกลียดผมที่ผมทิ้งเขากับลูก ก็เลยพร้อมที่จะเข้าใจว่าผมจะทำร้ายเขา พ่อโกหก วันนั้นพ่อไม่ได้พูดแบบนี้ ผมอยู่กับแม่ด้วย ผมได้ยินพ่อบอกให้แม่หนีไป มีคนดักทำร้ายแม่ พ่อรู้เพราะว่าเป็นคนเจ้าเขามาฆ่าเรา โน้ตไม่ได้ลูกโน้ตนั่งก่อนในศาลพูดแบบนี้ไม่ได้โน้ต พูดอะไรเนาะอย่าใส่ร้ายพ่อสิแม่บัวเธอสอนให้ลูกพูดใช่ไหมเนี่ย นนท์พูดความจริง ย่าจะด่าแม่ พ่อตาหาที่ทำผิด พ่อโกหก พ่อไม่พูดความจริง พ่อโกหก พ่อไม่พูดความจริงกับพ่อโกหก พ่อไม่พูดความจริง พ่อโกหก พ่อไม่พูดความจริง ขอให้ผู้ที่ไม่ได้สังเกตการณ์ในห้องพิจารณาคดีอยู่ในความสงบ และให้จำเลยได้เบิกความจนเสร็จสิ้นก่อน พ่อไม่พูดความจริง ขอมาสำเร็จ พ่อไม่พูดความจริงนี่นะโน้ตไหนพ่อบอกว่าพ่อโกหกเป็นคนไม่ดีไง แล้วพ่อโกหกทำไมต่อไปนี้โน้ตจะไม่เชื่ออะไรพ่อแล้วอะพ่อเป็นคนไม่ดีโน้ตไม่อยากเห็นหน้าพ่อโน้ตไม่อยากให้พ่อแบบนี้โน้ตเกลียดพ่อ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 โน้ตเป็นคนไม่ดีโน้ตไม่อยากเห็นหน้าพ่อโน้ตเกลียดพ่อโน้ตเกลียดพ่อโน้ตเกลียดพ่อ ผมทำเอง ผมเป็นคนทำเอง ผมทำเองครับ ผมทำเองครับท่าน แม่ ผมทำ แม่พูดอะไรออกไป ลูกฉันพูดผิดค่ะ พอแล้วแม่ ผมไม่อยากโกหกลูกอีกแล้วพ่อขอโทษลูกท่านครับ เรื่องทั้งหมด ผมเป็นคนทำเองครับ ผมโกหกทุกอย่าง โนดลูก พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อทำไปทุกอย่างพ่อสาบานว่าพ่อต้องการให้โนดกับแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะแต่พ่อก็ทำมันพลาดเองอะพ่อผิดเองลูก พ่อขอโทษนะครับ ท่านครับ ขอปรึกษาครับ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามถ้ามัน แม่บัว รักทำไม หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่ใช่เรื่อง
รื่องของคุณ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะเธอพาลูกมาที่นี่ทำไมนดยังเด็ก เธอเป็นแม่ทำไมถึงพาลูกมาดูพ่อในศาลแบบนี้ นดอยากมาเองครับนดอยากรู้ว่าพ่อจะพูดความจริงไหม เธอตั้งใจใช้ลูกกดดันแม่ใช่ไหม แม่โดนขนาดนี้แล้วเนี่ย เธอยังไม่พอใจอีกเหรอ อย่าว่าแม่อีกแล้ว อย่าโทษแต่คนอื่น ไม่โทษตัวเองเลย เรายังเด็กอะไม่รู้อะไรล่ะ แม่เราอะใช้เราเป็นเครื่องมือทำร้ายพ่อเราอยู่ คุณแม่คะย่าต่างหากที่กำลังทำร้ายพ่อ เวลานดทำผิด แม่จะดุและสอนนด แต่พอพ่อทำผิดทำไมย่าถึงเข้าข้างพ่อ ที่พ่อเป็นแบบเนี้ยก็เพราะย่านั่นแหละไม่ยอมสอนพ่อ น้ำครับนดไม่ต้องเสียใจแล้วนะครับ เมื่อกี้พ่อของนดเขายอมรับสารภาพความจริงออกมาแล้ว แต่ถ้านดไม่มา พ่อก็คงโกหกแล้วก็ใส่ร้ายแม่ต่อ ทำไมพ่อถึงเป็นแบบนี้อะครับ แม่รู้นะว่านุชเสียใจเพราะนุชเคยภูมิใจในตัวพ่อ แต่ถ้าตอนนี้นุชไม่รู้สึกแบบนั้นแล้ว ก็ไม่เป็นไรเลยนะลูกพ่อเขาทำผิดจริงๆ รู้ไหมครับ เวลาคนเขาทำผิดแล้วสารภาพในศาลเขารู้สึกผิดกันจริงๆไหมครับ มีหลายแบบนะครับนดบางคนยอมรับสารภาพเพราะอยากให้ศาลลดโทษ แต่สำหรับพ่อของนดนาคิดว่าเขายอมรับสารภาพเพราะเขาสำนึกผิดจริงๆ แล้วเขาก็ไม่อยากโกหกต่อหน้านดแล้ว มันยากสำหรับพ่อเขาเหมือนกันนะโน้ตเพราะเขาเคยภูมิใจ ที่โน้ตรัก แล้วก็มองว่าพ่อเขาเป็นฮีโร่แต่วันนี้พ่อเขายอมกลายเป็นคนธรรมดาที่ทำผิดต่อหน้าโน้ตการที่พ่อเห็นโน้ตแล้วเขาละอายที่จะโกหกจนยอมรับสารภาพแบบนี้มันก็ถือเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งนะลูกมันยากสำหรับแม่เหมือนกันนะที่พ่อทำร้ายแม่แต่แม่ต้องมาอธิบายให้นุชเข้าใจพ่อแบบเนี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งถ้านุชพูดว่าไม่อยากมีแม่แบบนี้แล้วแม่ก็คงเสียใจมากเหมือนกัน
ชั่นค่ะ เปิดร้านวันแรกค่ะ ถ้าซื้อครบ500 บาท ได้ทำเล็บฟรีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าซื้อครบ500 บาท ได้ทำเล็บฟรีด้วยนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวเช็คให้นะคะ ออเดอร์ที่ 47 ครับอะไรครับ ขอบคุณนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อข้าว500 ได้ทำเล็บนะคะ เชิญทางนั้นเลยค่ะทำเล็บนะจ๊ะ อ๋อค่ะ นั่งลงได้เลยค่ะจะมีใครออเดอร์อะไรอีกบ้างไหมคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แอปเปิลเขียวครับ เชิญค่ะ เชิญที่โต๊ะได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เหนื่อยมาก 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 เมื่อยไปหมดแล้วเหนื่อยไปหมดแล้ว มันนวดให้เลย นี่ขอบใจแกสองคนมากเลยนะที่มาช่วยฉันอะแต่แกครั้งหน้าแกไม่เอาสแตนดี้ใหญ่ขนาดนี้ได้ป่ะฉันอายคนอื่นเขาว่า อ้าว แล้วจะไม่มีรูปแกเขาไม่รู้สิว่าเป็นร้านแก คิดสิคนเพียบเลย อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่มาช่วยทำเล็บให้ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วถ้าเกิดเดียอยากได้ให้เรามาช่วยเมื่อไหร่อีกเนี่ยก็บอกได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ อยู่ทานข้าวด้วยกันไหมคะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่ามีลูกค้าเราอยู่ที่บ้านเลยต้องรีบไป ช่วงนี้อะไรโกยได้ก็ต้องโกยไว้ก่อนค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ ไอวิน ผมไปส่งที่รถกันเลยครับ เมียเก่าคุณวินนี้เขาก็ดูเป็นผู้เป็นคนที่เนาะ เห็นคุณวินบอกว่าเขาทำงานเก็บเงินจะเปิดร้านทำเล็บอยู่เนี่ย ดีใจแทนคุณวินกับเธอเนาะ กดสั่งอยากเอาอะไร เอาผัดซีอิ๊วได้ป่ะ ขอแป้งเน้นๆเลยอ้าวน็อต นดเป็นไงบ้างอะแก หลังๆเนี้ย เงียบมากเลยนะ ตั้งแต่มีเรื่องเมธนดก็แทบไม่พูดเลย เห็นมีแต่ตอนอยู่กับเพลินเท่านั้นแหละ ที่พอจะยิ้มได้บ้าง นี่แม่มันจะสำนึกบ้างนี่เดียวว่ามันทำอะไรกับแกกับลูกไว้บ้าง คอยดูนะ วันตัดสินนะ ขอให้มันโดนโทษหนักๆเลย ให้สมกับความชั่วของมัน เนอะ